ประชุมคณะรัฐมนตรีเงาพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ประชุมหลายเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่ผมจะแถลงก็เกี่ยวข้องกับการดำเนินการในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลประเด็นที่ปปช.ชี้มูลความผิดวินัยร้ายแรงที่ปฏิบัติโดยมิชอบของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรองนายกรัฐมนตรีคุณยงยุทธวิชัยดิตวันนี้ในที่ประชุมนะครับก็มีความเห็นว่าคงจะต้องดำเนินการในเรื่องของการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติของการดำรงตำแหน่งของคุณยงยุทธวิชัยดิตที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและเป็นส.ส.ของพรรคเพื่อไทยอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนจะยื่นเมื่อไหร่อย่างไรนั้นเนี่ยขณะนี้อยู่ในขั้นตอนที่ทีมกฎหมายกำลังรวบรวมข้อมูลให้เกิดความสมบูรณ์มากที่สุดนะครับขณะเดียวกันที่ประชุมก็ได้พิจารณาในกรณีที่ประชุมวิปฝ่ายค้านได้มีมติว่าในวันพฤหัสบดีนี้จะมีการยื่นกระทู้สดถามท่านนายกรัฐมนตรียิ่งรักษณ์ชินวัตรเกี่ยวกับเรื่องที่ปปช.ชี้มูลความผิดวินัยร้ายแรงของคุณยงยุทธวิชัยดิตในที่ประชุมก็มีความเห็นว่าเนื่องจากขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรียิ่งรักษณ์ชินวัตรเนี่ยเดินทางไปปฏิบัติราชการในต่างประเทศและยังไม่ได้เดินทางกลับมาประเทศไทยกว่าจะเดินทางกลับมาประเทศไทยเท่าที่เราตรวจสอบข้อมูลดูเนี่ยก็จะเป็นในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับดังนั้นที่ประชุมก็มีความเห็นว่าการที่จะไปยื่นกระทู้สดถามท่านนายกรัฐมนตรีในวันพฤหัสบดีนี้โดยที่ท่านนายกรัฐมนตรีไม่สามารถที่จะอยู่ตอบกระทู้สดในเรื่องนี้ได้นะครับก็อาจจะไม่เกิดประโยชน์ในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลในเรื่องนี้นะครับที่ประชุมก็มีความเห็นว่าจะรอยื่นกระทู้สดในเรื่องนี้นะครับเมื่อนายกรัฐมนตรีเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วซึ่งก็คงเป็นในวันพฤหัสบดีหน้าก็จึงอยากจะฝากไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับว่าขอความกรุณาท่านได้จัดเวลานะครับในการที่จะมาตอบกระทู้สดของพรรคฝ่ายค้านในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรด้วยในวันพฤหัสบดีหน้าครับซึ่งในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปปช.ชี้วินัยชี้ความผิดนะครับวินัยร้ายแรงของคุณยงยุทธวิชัยดิตเนี่ยมันมีประเด็นมีความจำเป็นที่จะต้องสอบถามท่านนายกรัฐมนตรีหลายเรื่องหลายประเด็นและคนอื่นก็คงไม่สามารถตอบได้นะครับเพราะในเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะสามารถไปมอบหมายให้ใครคนใดคนหนึ่งมาตอบแทนได้นะครับเป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีจะต้องมาตอบเองด้วยตนเองอย่างไรก็ดีในวันพฤหัสบดีนี้นะครับที่ประชุมก็มีความเห็นว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการปปช.มีมติชี้ความผิดวินัยร้ายแรงของคุณยงยุทธมีหลายประเด็นที่เข้ามาเกี่ยวข้องไม่ใช่มีเฉพาะประเด็นที่จะต้องสอบถามนายกรัฐมนตรีเท่านั้นแต่มีประเด็นที่จะต้องสอบถามผู้บริหารของกระทรวงมหาดไทยด้วยเพราะฉะนั้นที่ประชุมจึงมีความเห็นนะครับโดยที่ท่านประธานวิปฝ่ายค้านหรือท่านจุลินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์ที่อยู่ในที่ประชุมก็เห็นด้วยนะครับก็คือมีความเห็นพ้องต้องกันว่าในวันพฤหัสบดีนี้เราก็จะยื่นกระทู้สดสอบถามกระทรวงมหาดไทยในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปปช.ชี้มูลความผิดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรองนายกรัฐมนตรียงยุทธวิชัยดิตด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นในวันพฤหัสบดีนี้ก็จะมีกระทู้สดเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แต่คงถามไปยังกระทรวงมหาดไทยโดยตรงไม่ใช่นายกรัฐมนตรีในส่วนของนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยก็คงจะถามในวันพฤหัสบดีหน้านะครับเพื่อถัดไปนอกจากนั้นนะครับผมขอกราบเรียนว่าที่ประชุมได้พิจารณาประเด็นนี้กันอย่างกว้างขวางนะครับแล้วก็มีความเห็นว่าเรื่องเกี่ยวกับที่ปปช.ชี้มูลความผิดวินัยร้ายแรงของคุณยงยุทธเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะความผิดวินัยร้ายแรงแต่มีเรื่องทางอาญาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งในส่วนของพรรคฝ่ายค้านก็จะตรวจสอบ
การดำเนินการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าจะดำเนินการในส่วนของความผิดในส่วนอื่นๆต่อไปหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งในส่วนของพรรคฝ่ายค้านก็จะได้มีการติดตามตรวจสอบในเรื่องนั้นด้วยและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าในเรื่องการชี้ความผิดของปปชครั้งนี้ของคุณยงยุทธเนี่ยนะครับไม่ได้ไปเกี่ยวพันเฉพาะกรณีคุณยงยุทธวิชัยเดียวเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวพันกับอีกหลายบุคคลนะครับในคณะรัฐบาลกับอีกหลายบุคคลนะครับในพรรคการเมืองที่มีส่วนอย่างสำคัญของรัฐบาลอยู่ในขณะนี้เพราะฉะนั้นเนื่องจากมีความเกี่ยวพันในลักษณะนี้เนี่ยนะครับพรรคประชาธิปัตย์เองก็มีความจำเป็นที่จะต้องตรวจสอบดำเนินการกับบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วยและขอกราบเรียนว่าการดำเนินการต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ดำเนินการไปเพราะความโกรธแค้นชิงชังอะไรกับคุณยงยุทธวิชัยดิตหรือคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับแต่เราดำเนินการไปตามข้อมูลหลักฐานมาจากพยานที่พบว่ามีความเกี่ยวข้องมีความสัมพันธ์กันอย่างไรเพราะฉะนั้นการดำเนินการนี้จึงไม่ใช่เรื่องของเกมการเมืองไม่ใช่เรื่องของการทำลายล้างคุณยงยุทธหรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่เป็นการดำเนินการเพื่อที่จะสร้างบรรทัดฐานที่ถูกต้องเป็นการดำเนินการเพื่อที่ทำให้การปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันนั้นสำเร็จผลและเป็นการดำเนินการเพื่อจะให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นที่ตั้งนะครับไม่ใช่เรื่องที่ดำเนินการเพื่อผลทางการเมืองแต่อย่างใดนะครับเพราะคุณยงยุทธจะอยู่หรือจะไปจากตำแหน่งรัฐมนตรีนั้นเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยในเรื่องนี้นะครับเพราะเป็นเรื่องที่เริ่มต้นมาจากการวินิจฉัยของปปชเราเพียงทำหน้าที่ตรวจสอบนะครับให้สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้มีการสอบถามเข้ามาค่อนข้างมากนะครับว่าเรื่องของกรณีสนามกอล์ฟเอาพายซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับการบริจาคจากพินัยกรรมของนางเนื่องซึ่งได้ทำพินัยกรรมไว้เมื่อปีพ.ศ. 2512 จนกระทั่งถึงปี 2514 นางเนื่องได้เสียชีวิตลงนะครับกระบวนการของการทำพินัยกรรมที่ยกที่ดินให้กับทางวัดทำนิการามนะฮะที่ประจวบคีรีขันธ์ที่ดินสนามกอล์ฟนี่อยู่ที่ปทุมธานีนะครับก็มีการพยายามที่จะเปลี่ยนมือจากที่ของวัดให้เป็นที่เอกชนอย่างต่อเนื่องตลอดมาหลายคนมีความสงสัยว่าทำไมกรณีคุณยงยุทธถึงเข้าไปที่ปปชและมีผลออกมาในลักษณะนี้และทำไมอกพ.กระทรวงมหาดไทยจึงได้พยายามที่จะอุ้มคุณยงยุทธให้อยู่ในตำแหน่งต่อไปนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีบุคคลในรัฐบาลนี้นะครับทั้งที่มีตำแหน่งและไม่มีตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อยู่จำนวนมากนะครับโดยเฉพาะบริษัทที่เข้าไปซื้อที่ดินของวัดเนี่ยนะครับมีอยู่2บริษัทใหญ่ๆบริษัทหนึ่งก็คือบริษัท Alpine Real Estate จำกัดบริษัทที่2คือบริษัท Alpine Golf and Sport Club ครับทั้ง2บริษัทน่าสนใจนะครับจดทะเบียนจัดตั้งในวันที่ 19 มกราคม 2533 นะครับบริษัท Alpine Real Estate นะครับมีคนที่เป็นผู้มีบทบาทอย่างสำคัญในรัฐบาลเกี่ยวข้องกับบริษัทนี้หลายท่านบางท่านอยู่ในบ้านเลขที่ 111 ขณะนี้ก็ถือว่าออกจากบ้านเลขที่ 111 แล้วนะครับเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อยู่ในบริษัทนี้นะครับและหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือผู้ที่มีนามสกุลนะครับเป็นพี่ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคนปัจจุบันนะครับนั่นคือบริษัท Alpine Real Estate นะครับอีกบริษัทหนึ่งคือบริษัท Alpine Golf and Sport Club จำกัดปรากฏว่าตอนจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทนั้นกลุ่มบุคคลที่เป็นผู้จัดตั้งบริษัทนั้นเป็นใช้ชื่อแม่บ้านคนขับรถและยามนะครับของครอบครัวอดีตนายกรัฐมนตรีท่านแต่พอมาถึงวันที่ 17 สิงหาคม ปี 2544 บริษัท Alpine Golf and Sport Club จำกัด
จดทะเบียนเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นเป็นภรรยาอดีตนายกรัฐมนตรีและลูกๆนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าพอปี 45 นะครับตอนคุณยงยุทธเป็นรักษาการปลัดกระทรวงมหาดไทยจึงได้มีความพยายามดำเนินการให้ที่ธรณีสงฆ์ซึ่งเป็นปัญหาคลาคซังมานานหลายสิบปีนั้นสามารถให้เอกชนเข้ามาซื้อขายได้นะครับและจนกระทั่งมีเรื่องมาถึงวันนี้นะครับวันที่ปปช.ชี้มูลความผิดคุณยงยุทธวิชัยดิตเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องนี้ทั้งหมดนั้นเนี่ยเราจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมกระทรวงมหาดไทยหรือพรรคเพื่อไทยนะครับกระทรวงมหาดไทยจึงต้องพยายามเลี่ยงบัลลีหรือหาช่องโหว่ช่องว่างต่างๆในการที่จะมาช่วยอุ้มคุณยงยุทธเอาไว้ขณะเดียวกันจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมพรรคเพื่อไทยจึงมีมติที่จะอุ้มคุณยงยุทธต่อไปเช่นเดียวกันเพราะที่มาของเรื่องที่ดินที่นางเนื่องนะครับบริจาคทำพินัยกรรมบริจาคให้กับวัดนะครับจนกระทั่งมาเป็นสนามกอล์ฟอัลไพน์เกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญในพรรคเพื่อไทยและในรัฐบาลชุดนี้จำนวนมากนะครับในส่วนของพรรคเองก็คงจะต้องดำเนินการติดตามตรวจสอบเรื่องนี้ต่อไปนะครับโอเคครับ